DIY ตุ๊กตาแบบนี้กันค่ะฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับกับสู่ช่องมุกกินะคะทุกๆอาทิตย์แบบนี้จะเจอกับมุกในช่องนี้นะคะฝากทุกคนกดติดตามช่องมุกไว้นะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆค่ะวันนี้เราจะมา DIY ตุ๊กตาแบบนี้กันค่ะพอดีว่ามุกซื้อรองเท้ามาเขาก็จะแถมแบบนี้นะคะมาให้แต่งมาให้เรานะคะแต่มุกก็อยากได้ตุ๊กตาที่มันน่ารักแบบนี้ก็อยากจะมา DIY เองอยากทำดูนะคะว่าจะรอดไหมนะส่วนดินที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นดินแบบนี้มันเป็นดินเคลย์แบบนี้นะคะเราจะมาปั้นเป็นตุ๊กตาที่เราอยากได้แล้วก็พอเขาแห้งนะคะเขาก็จะเบานะคะก็คิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะคะก็อยากลองทำดูค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเราจะปั้นเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวเราจะลองหาเลฟนะคะแล้วก็วาดดูนะออกแบบดูก่อนนี่ทุกคนเป็นยังไงคะอันนี้คือเราออกแบบมาเดี๋ยวเราลองมาปั้นของจริงกันก็ไม่รู้ว่าจะปั้นได้ไหมแต่ลองดูค่ะและนี่คือเคลย์ทั้งหมดที่เรามีนะคะมีอยู่3แบรนด์ดังนี้และเราก็มีของมาส่งอีกเช่นเคยค่ะก็คืออุปกรณ์ทำเคลย์ที่เราจะปั้นกันในวันนี้นั่นแหละค่ะมุกยังไม่เคยใช้อุปกรณ์พวกนี้เลยนะคะก็วันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะเขาจะมาแบบกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะเซตนี้ที่มุกซื้อมาก็จะมีทั้งหมด24ชิ้นนะคะอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตมุกจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างนะคะเผื่อใครที่กำลังตามหาก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะก่อนปั้นจะใช้แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะทำความสะอาดก่อนโดยใช้ของอะไรก็ได้พอดีที่บ้านมุกหาเจอแต่แบบนี้เป็นแอลกอฮอล์ 70% เมื่อทำความสะอาดแล้วก็จะไปเริ่มปั้นกันเลยค่ะตัวแรกที่จะปั้นคือทาร์ตบลูเบอร์รี่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานกันก่อนเลย Wasn't I meant to lie in your arms here for a while ตอนนี้ฐานก็เสร็จแล้วนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีเศษฝุ่นเศษอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะมุกจะใช้แอลกอฮอล์ตัวเดิมค่อยๆเช็ดออกค่ะเราจะทำแบบนี้ในทุกๆตัวที่เราทำค่ะค่อยๆทำไปเช็ดไปนะคะ When I reach out you will hold on Was it a rainbow falling Was it a rainbow falling When I touch you it will break through Was it a rainbow falling Was it a rainbow falling Oh was it a rainbow โอเคต่อไปเราจะระบายสีเราจะแต่งข้างหน้านะคะโดยการที่เราจะใช้สีช็อกนะจะใช้2สีนี้ใช้คู่กันนะคะแต้มสีแล้วก็แท็บๆลงไปแล้วก็จะทำบลูเบอร์รี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาบลูเบอร์รี่นะคะใส่ลงไปในพายของเราตอนนี้พายของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกค
คนและนี่ก็คือบลูเบอร์รี่พายเค้กของเรานะคะน่ารักไหมยากเหมือนกันนะของจิ๋วน่ะทำรู้สึกงานละเอียดมากเข้าใจคนที่แบบปั้นเคลย์ละเขาต้องใช้งานฝีมือมากๆเลยค่ะSide by side we sway there in all the colors. Some love, lonesome love. สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อวานเราปั้นได้3ตัวนี้เมื่อวานเราเอาไปอบที่ไฟ130องศาเป็นเวลาประมาณ15นาทีนะคะผลออกมาก็แห้งแล้วก็แข็งแรงนะคะและนี่คือผลของการที่เราปั้นไม่เนียนตอนเอาเข้าไปอบเขาจะแห้งก็จะทำให้เกิดรอยแตกร้าวแบบนี้ได้ค่ะถ้าถามว่าเมื่อวานเราเก็บดินที่แกะใช้แล้วยังไงนะคะก็คือใช้แรปห่ออาหารเลยแบบนี้แหละค่ะพันน้องไว้ก็จะทำให้ดินไม่โดนอากาศมากแล้วก็จะไม่แห้งนะคะเราก็จะสามารถใช้ต่อได้แล้ววันนี้นะคะเราจะปั้นที่เหลือต่อนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Striving to be someone I meant to be from the first time I wanted to live. Lies and the pains may blind who I would rather be than what I am. 외로웠던 이름 내 일은 소중히 감싸 안을 거야 꼭 그럴 거야. Longing to be someone I dreamt to be for the rest of my days to live. Striving to be และนี่คือตัวละครทั้งหมดของเราพอดูได้ไหมคะทุกคนขั้นตอนนี้มุกเอาไปอบแห้งแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาเคลือบเงาค่ะตัวนี้คือกาวเคลือบเงานะคะเนื้อกาวจะเหลวมากๆแต่ใช้งานง่ายค่ะทาทิ้งไว้แล้วกาวจะแห้งเองโดยที่เราไม่ต้องเอาไปอบค่ะการทาเคลือบแบบนี้เราสามารถทาซ้ำได้หลายๆรอบนะคะตามใจเราได้เลยค่ะแต่วันนี้มุกจะทาแค่1รอบนะคะ อันนี้คือตัวยึดตุ๊กตาติดกับรองเท้ามุกแกะมาจากอันเดิมที่แถมกับรองเท้านะคะ
อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกหนึ่งอย่างก็คือปืนกาวนะคะมุกจะใช้กาวร้อนติดกับตัวตุ๊กตาของเราและใช้ตัวยึดติดเข้าไปให้แน่นค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังกาวร้อนด้วยนะคะ 아직 난 몰라요 우연 속에 만나지겠죠 언제요 서두르진 않을게요 운명을 믿어볼래요 เมื่อตุ๊กตาเสร็จแล้ว เราก็นำมาติดรองเท้าได้เลยค่ะ 다르지만 맞춰보는 그 속도 나와 나 노력이 없다면 사랑하게 될까요 언제쯤 내게 올까요 하염없이 기다리면 그때가 올까요 그렇게 기대하던 타이밍 올까요 และนี่ก็คืองาน DIY ครั้งแรกของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอใช้ได้ไหม สรุปในการทำ DIY ของเราครั้งนี้นะคะ 1 ก็คือความยากของมัน แต่ก็สนุกเหมือนกันค่ะ 2 ก็คือได้ทักษะใหม่อีกมากมายเลยค่ะ 3 ข้อผิดพลาดที่เยอะมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ลองทำอะไรใหม่ ๆ แบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่ทำออกมาได้เป็นรูปเป็นร่าง ตัวนี้เราชอบมากเป็นน้องหมีถือแพลนนะคะ ถ้าใครอยากลองทำอะไรแบบนี้ก็ทำได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้ มุกฝากกดไลค์กดติดตามช่องมุกไว้แล้วเจอกับมุกใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ Blue sky come